สวัสดีครับนักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand Travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถานวันนี้เราจะพาไปน้ำตกสิรินธารจังหวัดเชียงใหม่ไปกันเลยครับไปพิกัดน้ำตกสิรินธารอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะครับถ้าเราขับรถขึ้นดอยอินทนนท์นะครับจะมีป้ายบอกทางด้านซ้ายมือจะเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับผมจอดรถแล้วเดินไปแค่100 เมตรก็ถึงแล้วนะครับไปกันทางเข้าน้ำตกนะครับผมทางเข้าน้ำตกสิรินธารไปกันเลยครับเจ้าแมวหวีน้อยน้ำเยอะเลยฝนตกมา3 วันฝนตกว่าเสียงน้ำตกดังมากๆเลยนะครับใหญ่มากๆเลยสูง40 เมตรจากห้วยแม่กลางนะครับผมแสดงว่าเป็นลำเดียวกับห้วยแม่กลางว้าวสูงมากๆเลยน้ำเยอะมากๆเลยนะครับเราจะไปตรงนี้กันต่อแล้วมันมีทางลงไปได้นะเนี่ยแต่ก็คือห้ามเล่นน้ำนี่แมงหวีเยอะนะระวังลื่นนะลื่นซะด้วยใส่อุ้ยอย่าป่าล้านปีนะเห็นไอ้เงี้ยแบบนี้นะไปไม่ได้แล้วน้ำตกสิรินธารสวยจังเลยมาร่วมด้วยช่วยกันทำสังคมให้น่าอยู่ขึ้นกับทีมท่องเที่ยวไทยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับบาย